ไม่มีอะไรยากเกินกว่าคนอย่างเราจะทำได้แล้วใช่เปล่าเรารักครอบครัวของเราเราดีใจที่อย่างน้อยมีสักคนในครอบครัวที่คอยอยู่เคียงข้างเราเสมอขอบคุณคนเหล่านั้นนะขอบคุณที่ไม่เคยยอมแพ้กับเราเลยขอบคุณที่คอยดูเราอยู่ห่างๆอย่างห่วงขอบคุณจริงๆนะขอบคุณเพื่อนที่ทำให้เรายิ้มได้เราดีใจที่วันนั้นเราตัดสินใจเป็นเพื่อนกับแกเราดีใจที่วันนั้นเราได้พบกันเราดีใจที่มีคนสนิทของเราเป็นคนรู้ใจเราดีใจที่เราสามารถรักษาความสัมพันธ์ดีๆได้ขนาดนี้เราดีใจที่เราสามารถรักษาความสัมพันธ์ได้ดีขนาดนี้และเราก็ยินดีที่จะปล่อยคนที่เขาอาจจะมีชีวิตไม่เหมือนเราความคิดที่ไม่ลงกับเราเลยหรือความคิดที่มันเห็นต่างกับเรามากๆเราดีใจที่เราเลือกเดินออกมาเพื่อให้ตัวเราเองนั้นได้กลับมามีความสุขเป็นตัวของตัวเองเราดีใจที่คนที่เราไม่ค่อยชอบว่าคนที่เรารู้สึกว่าเราอึดอัดหรือรู้สึกว่าเราตัวเล็กเราดีใจที่เราปล่อยเขาไปเราดีใจที่วันนี้เราเลือกที่จะทำให้ตัวเองสบายใจไม่ใช่คนอื่นสบายใจเราจะทำให้ตัวของเราสบายใจขึ้นไปเรื่อยๆนะเราจะดูแลตัวเราเองให้ดีที่สุดเลยคนที่บ้านไม่ต้องเป็นห่วงแล้วเราทำได้และเราก็ทำมันออกมาได้ดีด้วยเราดีใจเสมอเลยที่วันนี้การเกิดมาของเราสามารถสร้างความสุขและสร้างรอยยิ้มให้กับบางคนได้ขอบคุณคนเหล่านั้นนะที่ยอมรับเราเราดีใจมากๆเลยเราเป็นที่ยอมรับในคนที่เขารักเราเราเป็นที่ยอมรับในหมู่คนที่เขารักเราเราดีใจเราดีใจเราเก่งเหมือนกันนะเนี่ยที่เราใจเย็นได้ขนาดนี้บางอย่างมันก็คงยากมากเลยที่จะทำให้ใจเย็นได้ขนาดนี้ใช่ไหมแต่เราก็ใจเย็นนะแล้วก็เราไม่รู้สึกผิดหรอกถ้าเราจะได้แสดงสิ่งที่เราบอกว่าเราไม่ชอบมันก็เป็นสิทธิ์ของเราเรามีสิทธินะเรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นเรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความรู้สึกความคิดต่างๆของเราเราสามารถทำได้เราสามารถทำได้ยิ่งทำอย่างนี้มันจะง่ายต่อคนอื่นซะด้วยซ้ำเพราะว่าเขาจะได้ปฏิบัติอย่างถูกต้องกับเราโอเคเราเก่งเราก็ฉลาดเหมือนกันนะถ้าไม่ฉลาดก็คงไม่นอนมาถึงตอนนี้หรอกเนาะเราหัวไวเพราะว่าบางทีชีวิตก็ชอบเหมือนแบบเป็นบททดสอบให้กับเราเสมอถ้าเราไม่มีไหวพริบไม่ได้ฉลาดเราก็คงผ่านมันมาไม่ได้เราอาจจะไม่ได้เก่งหรือว่า
ที่เราพร้อมเรียนรู้เสมอเราดีใจที่เราไม่ได้เป็นน้ำเต็มแก้วมีหลายอย่างในโลกใบนี้ที่เรายังไม่รู้ไม่รู้จักมันเลยหรือรู้จักแต่อาจจะไม่รู้จักมันดีเราดีใจที่เรายังอยากเรียนรู้มันที่เรายังอยากค้นคว้าอยากลองผิดลองถูกอยากรู้ว่ามันจะเข้ากับชีวิตเราดีๆไหมคงไม่ใช่ทุกคนหรอกที่อยากจะค้นหาหรือว่าสำรวจโลกใบนี้แต่เราเป็นคนนั้นนะเป็นคนที่อยากรู้ว่าโลกใบนี้จะให้อะไรกับเราอีกเราดีใจที่เราอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างน้อยก็ไปเห็นการเติบโตของตัวเองอย่างน้อยก็ได้สร้างความสุขรอยยิ้มหรือว่าความสนุกสนานให้กับคนอื่นหรือแม้แต่กับตัวเองเราดีใจที่ทุกวันนี้เรายังเลือกอาหารเลือกสิ่งดีๆออกกำลังกายหรือว่าพยายามทำทุกอย่างให้ตัวเรามีสุขภาพที่แข็งแรงดูแลตัวเองดีเสมอไม่อยากให้ตัวเราเจ็บป่วยเรารู้สึกว่าตัวเราเนี่ยมันน่ารักน่าทะนุถนอมที่สุดเลยตัวเราก็เหมือนเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งบางทีมีงอแงบ้างไม่ได้ดังใจบ้างโมโหบ้างหงุดหงิดบ้างแต่มันก็มีช่วงเวลาที่มีความสุขเยอะแยะมากมายเลยจะเห็นคน
จะอบอุ้มหัวใจเล็กๆน้อยๆของเรานี้กอดมันไว้แน่นๆเราจะอบกอดเขาแน่นๆเราจะดูแลเขาให้ดีที่สุดเราจะสู้สิ่งที่ดีกว่าเสมอเราจะอดทนและเราจะพักผ่อนถ้าเราเหนื่อยเราพักผ่อนได้เราพักได้เราหาความสนุกให้กับตัวเองได้เราภูมิใจในตัวเองมากเลยที่ณวันนี้เรากล้าตัดสินใจเพื่อเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองเรากล้าตัดสินใจและเส้นทางชีวิตของตัวเองเราสามารถก้าวผ่านคำติชมเหล่านั้นได้คำวิจารณ์เหล่านั้นได้เราสามารถก้าวผ่านคำวิจารณ์เหล่านั้นได้เราไม่รู้หรอกว่าเขามีเจตนาอะไรแต่เราก้าวผ่านมันแล้วถ้ามันเป็นคำวิจารณ์ที่มันทำให้เราเก่งขึ้นเราขอบคุณนะเราขอบคุณนะแต่ถ้ามันบั่นทอนเราเราเสียใจกับคุณด้วยนะแต่วันนี้ตัวเราเข้มแข็งพอที่จะเดินและเลือกเส้นทางที่ตัวเองเลือกและต้องการไม่ว่าทางข้างหน้าจะเป็นยังไงเราเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตก็ให้เราได้มีโอกาสเลือกและวาดเส้นทางที่เราต้องการนะเราเก่งมากแล้วเราดีพอแล้วเราน่ารักเรานิสัยดีและเราเป็นคนใจดีขอบคุณนะขอบคุณทุกอย่างเลยขอบคุณตัวเราเองที่คอยน่ารักกับเราเสมอเลยสำหรับNon-nah.